ลองนึกภาพแบบนี้นะคะสมมติว่าเรามีตู้ ATM ส่วนตัวตั้งตระหง่านอยู่กลางทางด่วนเลย อืมกลางทางด่วนเลยเหรอครับ ใช่ค่ะคือรถขับผ่านเมื่อไหร่เนี่ยก็มีคนมากดเงินสดทิ้งไว้ให้เราเรื่อยๆแบบเป็นเครื่องผลิตเงินสดที่ทำงานของมันไปตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดพักเลยค่ะ โหฟังดูเป็นธุรกิจในฝันเลยนะครับเนี่ย ใช่ไหมล่ะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะวันนี้เราจะพาไปชำแหละบริษัทที่เปรียบเสมือนตู้ ATM ตู้นี้ละค่ะนั่นก็คือบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่า DMT นั่นเอง ครับผมกับหัวข้อที่เราตั้งโจทย์กันไว้แบบเดือดเลยว่า DMT Q1 ปี 69 กำไร 286 ล้าน ชำแหละปันผล 0.22 บาท และกลยุทธ์ถือยาวจนหมดสัมปทานปี 2034 ครับ ฟังแค่หัวข้อก็น่าสนุกแล้วนะคะ แต่ว่านะครับ คือตู้ ATM ตู้นี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ยังไงคะ คือถ้าเราลองเดินไปดูด้านหลังตู้ เราจะเห็นแบบเป็นนาฬิกาดิจิตอลสีแดงๆที่กำลังนับถอยหลังบอกเวลาหมดอายุของตู้อยู่ด้วยครับ อ้าวมีวันหมดอายุด้วยเหรอคะเนี่ย มีสิครับ ภารกิจของเราในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ ก็เลยจะเป็นการเอารายงานผลประกอบการไตรมาสแรกของปี 2569 แล้วก็พวกบทวิเคราะห์จากสถาบันการเงิน รวมถึงมติคณะรัฐมนตรีล่าสุด มากางดูให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยครับว่า yields ระดับ 8% ที่ดึงดูดใจนักลงทุนอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงเรื่องเวลาที่กำลังเดินหน้าไปสู่ศูนย์หรือไม่ครับ อืมเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเจ้านาฬิกานับถอยหลังที่ว่าเนี่ย เรามาแง้มดูลิ้นชักเก็บเงินของตู้ ATM ตู้นี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าผลงานล่าสุดเขาเป็นยังไงบ้าง ได้เลยครับ คือในไตรมาส1 ปี 69 ที่ผ่านมาตัวเลขกำไรสุทธิของ DMT ออกมาทำได้ถึง 286.06 ล้านบาทเลยนะคะ เติบโตขึ้นตั้ง 5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า โอ้โห เกือบ 300 ล้านในไตรมาสเดียว ใช่ค่ะสำหรับโครงสร้างพื้นฐานที่มีเส้นทางเดียวแบบนี้เนี่ยถือว่ากระแสเงินสดเขาแน่นมากเลยนะคะ อยากรู้จังเลยค่ะว่าปัจจัยหลักมันมาจากไหนทำไมคนถึงยังพร้อมใจกันจ่ายเงินขึ้นทางด่วนเส้นนี้กันเยอะขนาดนี้คะ คือถ้าเราเจาะลงไปที่ต้นตอของรายได้นะครับ ปัจจัยหลักเลยมันมาจากการฟื้นตัวของการจราจรที่ตอนนี้ต้องบอกว่ากลับไปสู่ระดับก่อนช่วงโควิดแบบเต็ม 100% แล้วครับ อ๋อ กลับมาปกติแล้ว ใช่ครับ โดยเฉพาะตัวเร่งสำคัญอย่างสนามบินดอนเมืองครับ ซึ่งตอนนี้เขายืนหยัดในฐานะศูนย์กลางของเที่ยวบินแบบ low cost เต็มตัวเลย พอเที่ยวบินระยะสั้นฟื้นตัวทั้งจากนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็เพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยทราฟฟิกของผู้โดยสารเขาออกสนามบินมันก็เลยหนาแน่นมากๆครับ จริงด้วยค่ะ แล้วเกี่ยวอะไรกับทางด่วนเหรอคะ ก็ประเด็นคือกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือว่านักธุรกิจเหล่านี้เนี่ยเวลาเขาลงเครื่องมาปุ๊บ เมื่อเขาต้องการความรวดเร็วในการเดินทางเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพทางยกระดับดอนเมืองโทเวย์มันก็เลยกลายเป็นคล้ายๆกับตัวเลือกแบบไฟบังคับไปเลยครับ เข้าใจเลยค่ะ มันเป็น captive market หรือตลาดที่ลูกค้าไม่มีทางเลือกอื่นที่รวดเร็วเท่าแล้วครับในจังหวะนั้น ใช่เลยค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราแบกกระเป๋าลงเครื่องมาเหนื่อยๆแล้วต้องมาติดหนึบอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตข้างล่างเนี่ย ยังไงเราก็ต้องยอมจ่ายค่าผ่านทางเพื่อซื้อเวลาเนาะ ถูกต้องเลยครับ ใครๆก็อยากรีบเข้าที่พักครับ แถมดิฉันแอบไปเห็นข้อมูลมาว่า DMT เนี่ยเป็นบริษัทที่มีโครงสร้างทางการเงินที่จะเรียกว่าแปลกประหลาดมากในวงการนี้ก็ว่าได้นะคะ อ้าว แปลกยังไงครับ คือเขาไม่มีหนี้เลยใช่ไหมคะ no debt เลย ในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานที่ปกติเรามักจะเห็นภาพการกู้เงินมหาศาลมาสร้างโปรเจกต์เนี่ยนะ อ๋อ ใช่เลยครับ ตรงนี้สำคัญมาก และนี่คือข้อได้เปรียบที่ทรงพลังที่สุดของเขาเลยนะครับ คือ DMT เป็นบริษัทที่ชำระหนี้สินระยะยาวหมดเกลี้ยง หรือที่เราเรียกว่า debt free มาตั้งแต่ปลายปี 2563 แล้วครับ โหยตั้งแต่ปี 63 เลย แปลว่าปลอดหนี้มาพักใหญ่แล้วสิคะ ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ บริษัททั่วไปเนี่ย เวลามีรายได้เข้ามาปุ๊บ ต้องหักต้นทุน หักภาษี และไอ้ที่หนักที่สุดก็คือต้องหักดอกเบี้ยจ่ายให้กับธนาคาร หรือว่าผู้ถือหุ้นกู้ถูกไหมครับ ใช่ค่ะ ดอกเบี้ยนี่ตัวกินกำไรเลย แต่สำหรับ DMT ในยุคที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงแบบนี้เนี่ย พวกเขาไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ใครเลยแม้แต่บาทเดียวครับ โห สุดยอด
เงินที่เก็บค่าผ่านทางมาได้หักแค่ค่าซ่อมบำรุงนิดหน่อยแล้วก็ค่าใช้จ่ายพนักงานที่เหลือคือไหลลงมาเป็นกำไรบรรทัดสุดท้ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับมันเลยทำให้เขาสามารถรักษาระดับอัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin ได้สูงถึง 41.22% เลยนะครับ 41%กว่าเลยเหรอคะ ใช่ครับซึ่งเป็นตัวเลขที่บริษัทในตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยได้แต่มองตาปริบๆแล้วก็ฝันถึงเลยล่ะครับฮะMargin 41%นี่มันระดับน้องๆธุรกิจสายเทคโนโลยีเลยนะคะเนี่ยพอไม่มีหนี้กำไรก็ล้นมือและนั่นก็สะท้อนออกมาในรูปแบบของเครื่องจักรปั๊มปันผลหรือ The Dividend Machine นั่นเองค่ะปันผลหนักมากใช่ไหมครับหนักมากค่ะล่าสุดเขาประกาศจ่ายปันผลระหว่างการสำหรับงวด3เดือนแรกของปีออกมาที่ 0.223 บาทต่อหุ้นนะคะซึ่งถ้าเราไปดูนโยบายของเขาเนี่ยเขาประกาศชัดเจนเลยว่าจะจ่ายไม่ต่ำกว่า 90% ของกำไรสุทธิโหจ่ายออกมาเกือบหมดเลยนะครับนั่นใช่ค่ะแล้วพอเราเอามาทำตัวเลขคำนวณแบบรายปีดู Dividend Yield หรืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยมันพุ่งทะลุไปแตะ 7.9 ถึง 8.0% เลยนะคะยิว 8% เลยเหรอครับใช่ค่ะไม่แปลกใจเลยที่สถาบันใหญ่อย่างกระทรวงการคลังหรือกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมเขาถึงกอดหุ้นตัวนี้ไว้แน่นแบบไม่ยอมปล่อยเลยก็จริงนะครับยิวระดับ 8% ต่อปีในสภาพว่าที่ตลาดหุ้นผันผวนไปมาแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลุมหลบภัยชั้นดีของนักลงทุนเลยครับแต่ว่าทีนี้เราต้องกลับมาที่ไอ้นาฬิกาดิจิทัลที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นนิดหนึ่งครับอ๋อที่อยู่หลังตู้ ATM ใช่ครับเพราะตู้ ATM ตู้นี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสมบัติของ DMT ไปตลอดกาลนะครับตรงนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยนาฬิกาที่ว่านี้มันคือเรื่องของสัญญาสัมปทานใช่ไหมคะถูกต้องครับอยากให้ช่วยขยายความกลไกของมันให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันทำงานยังไงแล้วทำไมนักลงทุนถึงต้องกลัวหรือต้องกังวลกับจุดนี้คะได้เลยครับคืออย่างนี้นะครับสัมปทานหลักของ DMT ปัจจุบันเนี่ยเป็นรูปแบบที่เรียกว่า BTO หรือ Build Transfer Operate ครับ BTO นะคะกลไกของมันก็คือเอกชนจะเป็นคนควักกระเป๋าออกเงินสร้างทางยกระดับนี้ขึ้นมาก่อนนั่นคือตัว B หรือ Build ครับแต่พอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยกรรมสิทธิ์ในตัวสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดจะถูกโอนหรือ transfer กลับไปเป็นของรัฐทันทีเลยครับเอ้าโอนให้รัฐตั้งแต่สร้างเสร็จเลยเหรอคะใช่ครับโอนปั๊บเลยแล้วสิ่งที่ DMT จะได้รับกลับมาแทนก็คือสิทธิในการบริหารและเก็บเกี่ยวรายได้หรือตัว O operate นั่นแหละครับตามระยะเวลาที่ตกลงกันไว้ในสัญญาอ๋อเข้าใจละซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับสิทธินี้เนี่ยจะสิ้นสุดลงในวันที่11กันยายนปี2577ครับถ้าเรานับจากตัวเลขงบไตรมาส1ปี2569เนี่ยบริษัทจะเหลือเวลาเก็บเกี่ยวรายได้อีกเพียงแค่8ปีกับอีก4เดือนเท่านั้นถูกต้องไหมคะโหคอนเฟิร์มตัวเลขเป๊ะมากครับใช่เลยครับ8ปี4เดือนนี่แหละครับคือความเสี่ยงที่ในโลกการเงินเขาเรียกว่า time decay หรือมูลค่าที่เสื่อมถอยลงตามกาลเวลานั่นเองครับ time decay น่ากลัวอยู่นะคะนักลงทุนต้องทำความเข้าใจกลไกตัวนี้ให้ลึกซึ้งเลยนะครับเพราะว่าในวันหมดอายุสัมปทานเนี่ยสิทธิในการบริหารจะจบลงทันทีมูลค่าของสินทรัพย์สัมปทานที่บันทึกอยู่ในงบการเงินของบริษัทก็จะถูกตัดจำหน่ายจนกลายเป็นศูนย์ในชั่วข้ามคืนเลยครับเดี๋ยวนะคะขอเบรกตรงนี้ก่อนเลยสมมุติว่าดิฉันเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ที่บังเอิญไปเห็นปันผล 8% แล้วแบบตาลุกวาวเลยครับฮะอาการปกติครับแล้วดิฉันก็คิดเอาเองง่ายๆแบบนี้ว่าโอเคตู้ ATM ตู้นี้ผลิตเงินได้อีก8ปีกว่าๆงั้นฉันก็แค่ซื้อหุ้นมากินปันผลไปเรื่อยๆชิวๆจนวันสุดท้ายแล้วก็แยกย้ายจบกันแบบนี้ดิฉันจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบในแง่ของการลงทุนคะเราต้องคำนวณสมการนี้ยังไงถึงจะรู้ว่าเรากำลังเล่นเกมที่ชนะอยู่โหเป็นคำถามที่จี้ถูกจุดแล้วก็เป็นหัวใจของการลงทุนใน DMT เลยครับคือเรามาลองจำลองสถานการณ์หรือทำซิมูเลชันกันดูดีกว่าครับดีเลยค่ะเอาตัวเลขมากางกันเลยสมมุติว่าวันนี้นะครับคุณตัดสินใจเข้าซื้อหุ้น DMT ที่ราคาบนกระดานประมาณ11 บาทถ้วนถ้ายึดตามสมมุติฐานที่ว่าบริษัทสามารถรักษาฐานกำไรระดับปัจจุบันไว้ได้เป๊ะๆนะครับค่ะซื้อที่11 บาทแล้วบริษัทก็จ่ายปันผลเฉลี่ยให้คุณปีละ 0.80 ถึง 1 บาทลองตีเป็นตัวเลขกลมๆเพื่อให้คำนวณง่ายๆว่าได้ปันผลปีละ 0.90 บาทเขาแล้วกันนะครับโอเคปีละ90 สตางค์คุณเอา 0.90 บาทไปคูณด้วยระยะเวลา8ปีที่เหลืออยู่ของสัมปทานคุณจะได้เงินปันผลทยอยคืนมาทั้งหมดตลอดทางเนี่ยประมาณ 7-8 บาทต่อหุ้นครับจ
จ่ายเงินต้นไป11 บาท ได้ปันผลทยอยคืนมา8 ปีรวมแล้วประมาณ 7-8 บาท เดี๋ยวนะคะ แบบนี้แปลว่าในวันสุดท้ายที่สัมปทานจบลง ฉันก็จะยังมีส่วนต่างของเงินต้น หรือที่เขาเรียกกันว่า capital gap จมอยู่อีกตั้ง 3-4 บาทเลยสิคะ ถูกต้องเลยครับ เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ อ้าวขาดทุนนี่คะแบบนี้ นั่นแหละครับ 3-4 บาทที่หายไปนี่แหละ คือ Capital Gap ที่เป็นโจทย์ใหญ่ระดับช้างเลยครับ เพราะว่าในวันนั้นวันที่ 11 กันยา 2577 เนี่ย มูลค่าซากหรือ Terminal Value ของสินทรัพย์หลักมันจะกลายเป็นศูนย์อย่างที่บอกไป 0 บาทเลย บริษัทก็จะเหลือแค่เพียงมูลค่าทางบัญชีจากพวกเงินสดที่เขาสะสมเอาไว้ หรือสินทรัพย์ย่อยๆ อื่นๆ ซึ่งถ้าประเมินดูแล้วเนี่ย มันอาจจะน้อยกว่าไอ้ 3-4 บาทที่เป็นส่วนต่างเงินต้นของคุณด้วยซ้ำครับ โห แบบนี้ก็แย่สิคะ ความหมายก็คือถ้าคุณถือยาว เพื่อหวังแค่กินปันผลอย่างเดียว โดยที่บริษัทไม่มีโครงการใหม่ๆ เข้ามาเติมเลยเนี่ย เมื่อหักลบหนี้กันในวันสุดท้ายแล้ว ผลตอบแทนรวมหรือ total return ของคุณ มันอาจจะได้ไม่ได้สวยหรูถึง 8% อย่างที่คิดตอนแรกครับ เพราะเผลออาจจะขาดทุนเงินต้นในภาพรวมด้วยซ้ำนะคะเนี่ย ใช่ครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปว่ามันเหมือนเราไปซื้อหานทองคำที่เรารู้ตารางเวลาตายของมันแบบตายตัวเป๊ะๆเลยนะคะเนี่ย เปรียบเทียบได้ดีครับ ว่าหานตัวนี้จะออกไข่เป็นทองคำให้เราได้อีกแค่ 8 ปีกว่าๆเท่านั้น และหลังจากนั้นมันก็จะสลายร่างไปเลย ถ้าเราอยากจะได้กำไรแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อหานตัวนี้จะต้องไปลงประกวด แล้วชนะเพื่อให้ได้สิทธิในการเกิดใหม่ หรือที่เราเรียกว่า new growth catalyst ใช่ไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพที่สุดเลยครับ และผมต้องบอกว่าทางทีมผู้บริหารของ DMT เอง เขาก็รู้ถึงปัญหาเรื่อง Capital Gap ข้อนี้ดีกว่าใครเลยครับ ก็แหงล่ะค่ะธุรกิจเขานี่เนอะ พวกเขาถึงไม่ได้แค่นั่งรอวันหมดอายุสัมปทานอยู่เฉยๆไงครับ แต่เขากำลังเร่งผลักดันสิทธิเกิดใหม่ที่ว่านี้อย่างเต็มกำลังเลย อ๋อ มีโปรเจกต์ใหม่รออยู่เหรอคะ ใช่ครับ ตัวแปรสำคัญที่สุดตอนนี้เลยก็คือโครงการส่วนต่อขยาย M5 หรือทางยกระดับอุตราพิมุขช่วงรังสิตถึงบางปะอินครับ ระยะทางรวม 22 กิโลเมตร มูลค่าการลงทุนมหาศาลถึง 79,000 ล้านบาทแล้วนะครับ หูย 79,000 ล้านบาท โครงการนี้เนี่ยผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีไปแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะสามารถเปิดประมูลได้ในเร็วๆนี้แหละครับ เดี๋ยวนะคะ 79,000 ล้านบาทนี่มันโปรเจกต์ระดับพลิกโฉมบริษัทเลยนะคะเนี่ย แล้วรูปแบบสัญญาสัมปทานของเจ้า M5 ที่ว่านี้ มันเหมือนกับของเดิมที่ DMT ใช้อยู่ตอนนี้ไหมคะ หรือว่ามันมีเงื่อนไขอะไรใหม่ๆ ที่นักลงทุนต้องรู้บ้าง เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ อ้าวเหรอคะ และนี่แหละครับคือจุดที่นักลงทุนหลายคนอาจจะยังไม่ได้เจาะลึก คือตัว M5 เนี่ยจะใช้โมเดลสัมปทานที่เรียกว่า PPP Gross Cost ครับ PPP Gross Cost มันต่างจากเก่ายังไงคะ ในขณะที่สัมปทานเดิมของ DMT ปัจจุบันมันเป็นแบบ Net Cost ครับ แบบ Net Cost เนี่ยคือบริษัทต้องรับความเสี่ยงเรื่องปริมาณรถและรายได้เองทั้งหมดเลย ถ้ารถมาน้อยก็ขาดทุน ถ้ารถมาเยอะก็กำไรบาน อ๋อ ซึ่งตอนนี้รถเยอะก็เลยกำไรดี ใช่ครับ แต่ในระบบ Gross Cost ของ M5 รัฐบาลจะเป็นคนคอยเก็บค่าผ่านทางทั้งหมดเข้ากระเป๋ารัฐไปเลยครับ และรัฐจะเป็นคนรับความเสี่ยงเรื่องปริมาณการจราจรไปแบกไว้เองทั้งหมด อ้าว แล้วบริษัทจะได้อะไรล่ะคะแบบนั้น ส่วนเอกชนที่ชนะการประมูล ซึ่งเราก็ลุ้นให้เป็น DMT เนี่ยจะได้รับเป็นค่าจ้างเดินรถ และบำรุงรักษาในอัตราที่คงที่และแน่นอนตลอดอายุสัญญาถึง 30 ปีเต็มเลยครับ เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอแย้งตรงนี้หน่อย ถ้าเปลี่ยนเป็นระบบ cross cost ที่รัฐรับความเสี่ยงไปหมดแล้ว แล้วจ่ายเป็นค่าจ้างแบบคงที่กลับมาให้บริษัท แบบนี้ไอ้ตัว net profit margin ระดับ 41% หรืออัตรากำไรแบบหนาๆฟูๆที่ DMT เคยทำได้เนี่ย มันก็ต้องหายวับไปสิคะ โอ้โห เป็นการตั้งข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และต้องบอกว่าคุณพูดถูกเพ่งเลยครับ Margin แบบเดิมๆนั้นหนาเนี่ยจะไม่มีทางทำได้อีกแล้วในระบบ Gross Cost ผลตอบแทนมันจะต้องถูกกดลงมาให้สะท้อนกับความเสี่ยงที่ต่ำลงแน่นอนครับ อ้าว แล้วแบบนี้มันจะดีกับบริษัทยังไงล่ะคะ แต่มันมีสิ่งที่เรียกว่า trade off หรือการได้อย่างสีอย่างครับ สิ่งที่ DMT จะได้กลับมาแทน margin สูงๆก็คือ กระแสเงินสดที่เสถียรและมั่นคง ราวกับพันธบัตรรัฐบาลเลยครับ แถมยาวนานไปอีกตั้ง 30 ปีเต็ม
อ๋อ คือได้น้อยลงแต่ได้ชัวร์ๆยาว ถูกต้องครับ ซึ่งในมุมของการประเมินมูลค่าบริษัทหรือ valuation เนี่ย การที่บริษัทมีรายได้ที่แน่นอน และสามารถคาดการณ์ได้ยาวๆขนาดนั้น มันจะทำให้ตลาดมีความกล้า ที่จะให้ค่า PE หรือราคาต่อกำไรที่สูงขึ้นได้ครับ หรือที่เรียกว่าจะเกิดการ re-rating มูลค่าหุ้นใหม่ทั้งหมดเลยครับ ๆ แบบนี้นี่เอง นอกจากนี้เขายังไม่ได้มีแค่ M5 นะครับ บริษัทยังมีแผนเข้าไปร่วมประมูลงาน O&M ของมอเตอร์เวย์ M82 สายพระราม 2 อีกด้วยครับ ไปถึงพระราม2เลยเหรอคะ ทำไมต้องข้ามโซนไปไกลขนาดนั้นล่ะ ในเมื่อความเชี่ยวชาญหลักของเขาอยู่โซนกรุงเทพตอนเหนือมาตลอด นี่คือกลยุทธ์การกระจายความเสี่ยง หรือ diversification ทางภูมิศาสตร์ครับ อ๋อ เพื่อไม่ให้พึ่งพาที่เดียว ใช่ครับ ลองคิดดูว่าถ้าคุณมีเส้นทางหากินแค่ดอนเมืองถึงรังสิตที่เดียว วันดีคืนดีเกิดมีโครงการรถไฟฟ้าสายใหม่ หรือมีถนนตัดใหม่เอี่ยมมาแย่งทราฟฟิกไป รายได้คุณจะกระทบหนักมากเลยนะครับ จริงด้วยค่ะ พึ่งพาตะกร้าใบเดียวอันตรายเกินไป การลงไปจับสายพระราม 2 ที่เป็นเหมือนประตูลงสู่ภาคใต้เนี่ยจะช่วยบาลานซ์พอร์ตโฟลิโอรายได้ของเขา ให้ไม่ต้องผูกติดอยู่กับทำเลเดียวอีกต่อไปครับ เข้าใจกระจ่างเลยค่ะ คือเป็นการอัปเกรดตัวเองจากคนคุมซอยเดียว ไปเป็นผู้เล่นระดับภูมิภาค ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าพื้นฐานบริษัทดี มีเงินสดล้นมือ แต่ก็มีเรื่อง Capital Gap จากการประมูลที่ต้องลุ้น เรามาเจาะดูหน้าปัดทางเทคนิค และมุมมองจากสถาบันการเงินกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าบรรดา Smart Money หรือนักลงทุนรายใหญ่ๆเนี่ยเขาตีความสถานการณ์นี้ลงบนกระดานเทรดยังไงบ้าง ได้เลยครับ ถ้าเรามองไปที่ valuation dial หรือหน้าปัดบอกความถูกแพง ค่า PE ปัจจุบันของ DMT ยืนอยู่แค่ระดับ 12.11 เท่าเองนะครับ 12 เท่า ก็ไม่แพงนะคะ ครับ ลองเอาไปเทียบกับเพื่อนร่วมอุตสาหกรรมในกลุ่มขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานดูสิครับ อย่าง BEM เนี่ยเทรดกันอยู่ที่ PE ราวๆ 21 เท่า ส่วน AOT นี่ไม่ต้องพูดถึง พุ่งไปกว่า 42 เท่าเลยครับ โห AOT ไปไกลมาก จะเห็นว่า DMT ซื้อขายกันในราคาที่ถูกกว่าเพื่อนร่วมรุ่น ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวนะครับ ทั้งที่บริษัทเนี่ยมีความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดระดับเทพ มี EBITDA Margin หรือกำไรก่อนหักค่าเสื่อมและดอกเบี้ยที่สูงเกือบ 60% เลย เดี๋ยวนะคะ ถ้ามันถูกขนาดนี้มีเงินสดเยอะขนาดนี้ มันไม่ใช่ value trap หรือกับดักเน้นคนค่าใช่ไหมคะ ดิฉันเดาว่าที่ PE มันถูกกดไว้ที่ 12 เท่าเนี่ยไม่ใช่เพราะตลาดตาบอดมองไม่เห็นเพชรหรอกมั้งคะ แล้วเพราะอะไรล่ะครับ แต่เป็นเพราะตลาดเขากำลัง price in หรือรับรู้ความเสี่ยงของไอ้นาฬิกาจับเวลา8ปีนั้น เข้าไปในราคาหุ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เหมือนตลาดกำลังกระซิบดังๆว่าฉันเผื่อใจไว้แล้วนะ ว่านายอาจจะประมูล MPAS ไม่ผ่าน โอ้โห คุณอ่านจิตวิทยาตลาดได้ขาดมากครับ ใช่เลยครับ ตลาดหุ้นคือเครื่องชั่งน้ำหนักของความคาดหวังครับ และตอนนี้ตลาดกำลังชั่งน้ำหนักเทไปให้ฝั่งความเสี่ยงที่อาจจะแพ้ประมูลมากกว่า ชัดเจนเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ค่า PE โดนแรงโน้มถ่วงของ Time Decay กดทับเอาไว้ไม่ให้ลอยขึ้นไปเทียบชั้นกับหุ้นอย่าง BEM ได้ครับ ค่ะ ทีนี้พอกางมุมมองของนักวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำดูคอนเซนแซสส่วนใหญ่มองเป้าหมายราคาของ DMT เอาไว้แถว 12.50 ถึง 13 บาท 12 บาทครึ่งถึง 13 บาท คำแนะนำส่วนใหญ่ที่ออกมากลับเป็นโทนถือหรือทยอยสะสมซะเป็นส่วนใหญ่ ในเมื่อราคาหน้ากระดานตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 11 บาท 10 สตางค์ ถ้าเป้าหมายคือ 12 บาท 55 สตางค์โดยเฉลี่ยเนี่ย แปลว่ามันมีอัพไซด์หรือส่วนต่างราคาให้ลุ้นตั้ง 13% เลยนะคะ แถมระหว่างทางยังได้ปันผลกินฟรีๆ อีกเกือบ 8% โห ตัวเลขมันดูสวยจะตายทำไมเขาไม่เชียร์ให้ซื้อไปเลยแรงๆล่ะคะ หรือเขากลัวไอ้ Capital Gap ที่เราคุยกันเมื่อกี้ นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่แท้จริงเลยแหละ อัพไซด์ 13% ที่คุณเห็นเนี่ย มันคือค่าพรีเมียมที่ตลาดเขาเผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับกรณีที่บริษัทสามารถคว้าชัยชนะในการประมูล M5 ได้ครับ อ๋อ คือถ้าชนะถึงจะได้กิน 13% นี้ ใช่ครับ นักวิเคราะห์เขามองว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดในนาทีนี้ ก็คือการถือเพื่อรับปันผล 8% ไประหว่างทาง เพื่อใช้เป็นเกราะคุ้มกันชั้นดี หรือ Yield Shield ในขณะที่นั่งรอความชัดเจนครับ รอจนกว่าจะประกาศผลประมูล ทันทีที่รู้ผลประมูล ถ้า DMT ชนะ เราจะเห็นราคาพุ่งทะลุอัพไซด์ 13% ไปได้อย่างรวดเร็ว เพื่อไปสร้างฐานราคาใหม่แน่ๆครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าผลออกมาตรงกันข้าม ตลาดก็คงพร้อมจะเทขายทิ้ง เพื่อกดราคาลงไปหามูลค่าซากที่แท้จริงเช่นกันใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ไม่มีใครอยากถือห่านที่กำลังจะตายแน่นอน แล้วถ้าเราเอากราฟเทคนิคมากางดูเลยล่ะคะ ไอ้เกราะคุ้มกันที่ว่านี้เนี่ย มันช่วยสร้างฐานที่มั่นหรือแนวรับแนวต้านไว้ตรงไหนบ้างคะ เ
ผื่อเวลาที่มันมีแรงกระเพื่อมจากข่าวการประมูล ในเชิงเทคนิคเนี่ยเราเห็นประการหิน หรือ Technical Shield ที่แข็งแกร่งมากๆ ก่อตัวอยู่ในโซน 10.80 ถึง 11 บาทท้วนครับ ทำไมต้องเป็นโซน 11 บาทล่ะคะ มันมีนัยยะสำคัญอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า มันเป็นจุดที่2ศาสตร์มาบรรจบกันครับ ทั้งศาสตร์เทคนิคและพื้นฐาน โอ้ยังไงคะ คือในเชิงเทคนิคเมื่อราคาย่อตัวลงมาแตะแถว 10.80 ปุ๊บ เครื่องมือชี้วัดอย่าง RSI มันมักจะดิ่งลงไปอยู่ในโซน Oversold หรือโซนที่มีการขายมากเกินไปทันทีครับ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณทางเทคนิคคลาสสิกที่บอกให้เทรดเดอร์เข้ามาช้อนซื้อ ค่ะ สายเทคนิคก็เข้ามารับ แต่ที่สำคัญและทรงพลังกว่านั้นคือในเชิงพื้นฐานครับ ยังไงคะ เมื่อราคาหุ้นไหลลงมาแตะที่ 11 บาทปุ๊บ อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือ Dividend Yield เนี่ยมันจะดีดตัวกลับขึ้นไปทะลุ 8% หรือเพ้อๆแตะ 9% ทันทีเลยครับ โห 9% เลย ซึ่ง yield ระดับนี้เนี่ยมันย้าวยวนใจมากครับ มากพอที่จะไปกระตุกให้บรรดากองทุนที่เน้นปันผล หรือนักลงทุนสถาบันต้องเอาเม็ดเงินก้อนใหญ่เข้ามาตั้งดักรอซื้อโดยอัตโนมัติเลยครับ อ๋อ เพราะมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงแล้ว ใช่ครับ มันเลยกลายเป็นแนวรับตามธรรมชาติที่แข็งแกร่งมากๆ ส่วนถ้ามองในขาขึ้น แนวต้านสำคัญที่ต้องฝ่าด่านไปให้ได้ เพื่อพิสูจน์ว่าจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่จริงๆ คือ 11 บาท 40 สตางค์ครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดในรอบ 52 สัปดาห์ และถัดไปก็คือโซน 12 บาทถึง 12 บาท 50 สตางค์ ตามที่นักวิเคราะห์ให้เป้าหมายเอาไว้เลยครับ ฟังมาถึงตรงเนี้ยภาพทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะเนี่ยเป็นการลงทุนที่ผู้เล่นต้องคอยชั่งน้ำหนักระหว่างผลตอบแทนที่เป็นเงินสดปัจจุบันที่จับต้องได้ชัวร์ๆ 8% กับอนาคตของบริษัทที่ยังแขวนอยู่บนเส้นได้ของการประมูลโครงการใหม่ ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังดูหนังระทึกขวัญที่ตอนจบมีแค่2ทางคือถ้าไม่รวยเละก็ต้องยอมเฉือนเนื้อตัวเองทิ้งแบบนั้นเลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ข้อคิดสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปตกตะกอนกันต่อในวันนี้นะครับ ค่ะ ถ้าเราถอยออกมาดูภาพกว้างสักนิด บททดสอบที่แท้จริงของ DMT อาจจะไม่ใช่แค่การหาทางต่ออายุตู้ ATM ตู้เดิม หรือการคว้าดีล M5 ให้ได้เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วมันคืออะไรล่ะคะ มันคือการพิสูจน์ให้ตลาดทุนเห็นครับว่า พวกเขามีศักยภาพพอที่จะเปลี่ยนผ่านตัวเอง หรือ transform จากการเป็นเพียงผู้รับสัมปทานทางด่วนเส้นทางเดียว ที่มีรายได้กระจุกตัว สู่การเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศ หรือ National Infrastructure Holding ที่สามารถบริหารจัดการ และกระจายความเสี่ยงได้หลายรูปแบบในอนาคตหรือไม่ต่างหากครับ น่าคิดมากค่ะ หากพวกเขาสามารถก้าวข้ามจุดนี้ไปได้ ความเสี่ยงเรื่อง time decay หรือเจ้านาฬิกาจับเวลาด้านหลังตู้ที่น่ากลัวนี้ ก็จะกลายเป็นเพียงแค่อดีตของบริษัทไปเลยครับ เป็นบทสรุปที่กระตุกความคิดได้ลึกซึ้งมากเลยค่ะ จากตู้ ATM ตู้เดียวต้องพยายามขยายสาขาให้ได้ ไม่งั้นก็ต้องยอมรับชะตากรรมในวันหมดอายุนะคะ ใช่แล้วครับ และสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะลากันไป ดิฉันขอเป็นตัวแทนทีมงานกล่าวขอบคุณ ผู้ฟังทุกท่านที่อยู่เจาะลึกข้อมูลไปพร้อมกับเรานะคะ ขอบคุณสำหรับยอดซูเปอร์แตงส์และค่ากาแฟที่ส่งกันเข้ามาอย่างล้นหลามเลยค่ะ ทุกการสนับสนุนของทุกท่านคือพลังงานชั้นดี ที่ช่วยขับเคลื่อนให้ทีมงานของเรา ได้รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์และผลิตคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ออกมาได้เรื่อยๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์ข้อมูลดีๆ แบบนี้ให้เพื่อนนักลงทุนของทุกคนด้วยนะคะ ครับผม และสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรือมีหุ้นในใจที่อยากให้กางงบชำแหละหน้าปัดเทคนิคแบบนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทีมงาน AI ของเราพร้อมจัดให้แบบกริบๆในเทปถัดไป วันนี้เรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง